สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่เรื่องเล่าแห่งโรงน้ำชาสกุลโจ เรื่องพลิกชีวิตเท่าแก่เนี้ยยุค 70 ด้วยคลังสินค้ายอดอัจฉริยะ ขอบคุณทุกท่านที่กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังตอนนี้ แนะนำให้ย้อนกลับไปฟังตอนที่ 1 ก่อน เพื่ออรรถรสของเรื่องราวที่ต่อเนื่องยิ่งขึ้นค่ะ หากชื่นชอบนิยายเรื่องนี้อย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ๆนะคะ บทที่ 11 รากฐานบนที่ดินต้องสาบเมื่อคนในบ้านรองเริ่มปิดปากเงียบและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วยความลับและอิ่มท้องเฉินซีก็เริ่มดำเนินการขั้นต่อไปทันทีเธอรู้ดีว่าการจะแยกบ้านให้ขาดจากย่าเฉินไม่ใช่เพียงการเดินออกไปแต่ตัวเปล่าแต่ต้องมีที่ซุกหัวนอนที่คนพวกนั้นจะไม่ตามมาแย่งชิงในภายหลังเช้ามืดวันต่อมาเฉินซีใช้ข้ออ้างเดิมในการออกไปหาของป่าแต่จุดหมายของเธอคือบริเวณเชิงเขาโหย่พื้นที่รกร้างที่เต็มไปด้วยโขดหินและพงหนามชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัวเพราะลือกันว่าเป็นที่ดินต้องสาปที่ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นปลูกไม่ขึ้นสำหรับคนอื่นแต่ไม่ใช่สำหรับฉันเฉินซีมองดูภูมิประเทศด้วยสายตาของนักบริหารจัดการพื้นที่ตรงนี้อยู่ใกล้แหล่งน้ำธรรมชาติและมีเส้นทางลับที่ตัดออกสู่ถนนใหญ่ได้ง่ายเหมาะสำหรับการทำระบบโลจิสติกในอนาคตเป็นที่สุดที่นี่แหละรากฐานของฉันเธอพึมพำกับตัวเองขณะที่กำลังจะเดินกลับเธอสังเกตเห็นชายคนหนึ่งในชุดลำลองแต่ท่าทางคล่องแคล่วกระโดดลงจากรถบรรทุกทหารที่จอดห่างออกไปเขาคือเซียวหลี่คนสนิทของเซี่ยจือหางแม่นางเฉินในที่สุดก็หาพบเซียวหลี่วิ่งกระหึดยาหอบเข้ามาคุณชายเซี่ยมีเรื่องด่วนอยากให้คุณไปพบที่สถานีขนส่งตอนนี้เลยครับเฉินซีขมวดคิ้วแววตาแฝงด้วยความระแวงเรื่องด่วนเหรอเราเพิ่งตกลงกันไปเมื่อวานไม่ใช่หรือคะมันเป็นเรื่องความเป็นความตายครับผมเกรงว่ามีเพียงคุณเท่านั้นที่ช่วยได้ที่ห้องทำงานลับหลังสถานีขนส่งเซี่ยจือหางยืนรออยู่ด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดกว่าทุกครั้งทันทีที่เฉินซีเดินเข้าไปเขาก็ปิดประตูลงกลอนเฉินซีผมขอโทษที่ต้องเรียกคุณมาแบบกระทันหันแต่ตอนนี้หน่วยทหารชายแดนกำลังเผชิญกับโรคระบาดและยาที่รัฐส่งมาไม่เพียงพอเขาก้าวเข้ามาหาเธอแววตาคมกริบนั้นมีความอ้อนวอนแฝงอยู่คุณเคยบอกว่าไม่มีอะไรที่คุณหาไม่ได้คุณพอจะหายาเพนิซิลินหรือยาปฏิชีวนะอื่นๆให้ผมได้ไหมเฉินซีใจกระตุกยาปฏิชีวนะคือของต้องห้ามระดับสูงสุดในยุคนี้การนำออกมาจากมิติลับ1 กล่องอาจหมายถึงการต้องสลบไปหลายวันหรืออาจถึงขั้นหัวใจหยุดเต้นหากร่างกายเธอรับภาระไม่ไหวคุณชายเซี่ยคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณขอมันคือการเอาชีวิตของฉันไปวางบนเส้นได้เฉินซีตอบเสียงเย็นยาพวกนั้นไม่ได้หาได้ตามป่าตามเขาผมรู้และผมยินดีจะจ่ายราคาที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นเงินทองตำแหน่งหรือแม้แต่การรับรองความปลอดภัยให้ครอบครัวของคุณตลอดไปเขาคว้าข้อมือเธอไว้เบาๆชีวิตทหารนับร้อยอยู่ในมือของคุณนะเฉินซีสบตาเขาปมความไม่ไว้ใจในใจกำลังต่อสู้กับโอกาสทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดถ้าเธอทำสำเร็จเธอจะมีผู้ทรงอิทธิพลเป็นหนี้ชีวิตและนั่นคือไพ่ตายที่เหนือกว่าเงินทองหลายเท่าฉันต้องการที่ดินเชิงเขาโหย่ทั้งหมดเฉินซีเอ่ยเงื่อนไขคุณต้องใช้อำนาจของคุณทำให้มันเป็นชื่อของพ่อฉันอย่างถูกกฎหมายโดยที่ย่าเฉินไม่มีสิทธิ์ก้าวก่ายเซี่ยจือหางชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าอย่างเด็ดขาดตกลงถ้าคุณได้ยามาที่ดินผืนนั้นจะเป็นของคุณภายใน3 วันเฉินซีหลับตาลงจดจ่อจิตไปที่คลังสินค้าอัจฉริยะลึกเข้าไปในโซนเวชภัณฑ์ที่เธอไม่เคยย่างกรายเข้าไปเธอเห็นกล่องยาสีขาวสลับเขียววางเรียงรายอยู่เธอรวบรวมลมหายใจและพลังงานทั้งหมดที่มีเพื่อดึงมันออกมาความเจ็บปวดเสียดแทงเล่นเข้าสู่สมองจนฉันซีหน้ามืดลงร่างกายของเธอโอนเอ็นไปข้างหน้าเซี่ยจือหางรีบเข้าไปประคองร่างที่สั่นทร้านนั้นไว้ในอ้อมกอดทันใดนั้นกล่องยาขนาดเล็กก็ปรากฏขึ้นในมือที่ไร้เรี่ยวแรงของเธอนี่คือทั้งหมดที่ฉันหาได้ในตอนนี้เฉินซีกระซิบเสียงแผ่วก่อนที่สติจะดับวูบลงในอ้อมกอดของชายที่เธอตั้งมั่นจะไม่ไว้ใจบทที่ 12 รอยร้าวในกำแพงน้ำแข็งกลิ่นจางๆของน้ำยาฆ่าเชื้อและกลิ่นใบชาหอมกรุ่น
เป็นสิ่งแรกที่เฉินซีสัมผัสได้เมื่อสติเริ่มกลับคืนมาเธอลืมตาขึ้นอย่างยากลำบากพบว่าตนเองนอนอยู่บนเตียงไม้ที่ปูด้วยผ้าว่ายสะอาดสะอ้านภายในห้องพักที่ดูเรียบง่ายแต่แข็งแรงพละกำลังที่ถูกสูบออกไปจากการนำยาออกมาจากมิติลับทำให้ร่างกายของเธอเบาหวิวราวกับปุยนุ่นเธอพยายามจะพยุงตัวลุกขึ้นแต่ฝ่ามืออุ่นๆของใครบางคนกลับกดไหล่เธอไว้เบาๆอย่าเพิ่งขยับเลยร่างกายของคุณยังอ่อนแอมากเซียจือหางนั่งอยู่ข้างเตียงในมือของเขายังถือผ้าชุบน้ำหมาดๆแววตาของเขาที่เคยคมกริบดุจพยัคฆ์บัดนี้กลับฉายแววห่วงใยอย่างที่เธอไม่เคยเห็นจากใครมาก่อนยาพวกนั้นล่ะคะเฉินซีถามเสียงแหบพร่าส่งไปถึงมือหมอทหารเรียบร้อยแล้วยาพวกนั้นช่วยชีวิตคนได้มากจริงๆเซียจือหางวางผ้าลงแล้วมองหน้าเธออย่างจริงจังเฉินซีคุณทำในสิ่งที่แม้แต่คนมีอำนาจล้นฟ้ายังทำไม่ได้แต่แลกกับสภาพบทที่12รอยร้าวในกำแพงน้ำแข็งกลิ่นจางๆของน้ำยาฆ่าเชื้อและกลิ่นใบชาหอมกรุ่นเป็นสิ่งแรกที่เฉินซีสัมผัสได้เมื่อสติเริ่มกลับคืนมาเธอลืมตาขึ้นอย่างยากลำบากพบว่าตนเองนอนอยู่บนเตียงไม้ที่ปูด้วยผ้าว่ายสะอาดสะอ้านภายในห้องพักที่ดูเรียบง่ายแต่แข็งแรงพละกำลังที่ถูกสูบออกไปจากการนำยาออกมาจากมิติลับทำให้ร่างกายของเธอเบาหวิวราวกับปุยนุ่นเธอพยายามจะพยุงตัวลุกขึ้นแต่ฝ่ามืออุ่นๆของใครบางคนกลับกดไหล่เธอไว้เบาๆอย่าเพิ่งขยับเลยร่างกายของคุณยังอ่อนแอมากเซียจือหางนั่งอยู่ข้างเตียงในมือของเขายังถือผ้าชุบน้ำหมาดๆแววตาของเขาที่เคยคมกริบดุจพยัคฆ์บัดนี้กลับฉายแววห่วงใยอย่างที่เธอไม่เคยเห็นจากใครมาก่อนยาพวกนั้นล่ะคะเฉินซีถามเสียงแหบพร่าส่งไปถึงมือหมอทหารเรียบร้อยแล้วยาพวกนั้นช่วยชีวิตคนได้มากจริงๆเซียจือหางวางผ้าลงแล้วมองหน้าเธออย่างจริงจังเฉินซีคุณทำในสิ่งที่แม้แต่คนมีอำนาจล้นฟ้ายังทำไม่ได้แต่แลกกับสภาพแบบนี้มันคุ้มกันแล้วหรือเฉินซีลอกยิ้มขื่นแววตาที่เคยแข็งกร้าวอ่อนแสงลงเล็กน้อยเพราะพิษไข้สำหรับคนอย่างฉันการมีคุณค่าต่อผู้อื่นเท่านั้นที่จะทำให้ฉันรอดพ้นจากการถูกกำจัดความอ่อนแอต่างหากที่ฉันจ่ายไม่ไหวคำพูดที่ดูเป็นผู้ใหญ่และผ่านโลกมาอย่างโชคโชนของเธอทำให้เซียจือหางชะงักไปครู่หนึ่งเขาเริ่มรู้สึกว่าเด็กสาวคนนี้ไม่ได้เพียงแค่มีความลับเรื่องของป่าแต่เธอมีดวงวิญญาณที่แบกความเจ็บปวดมาเกินวัยที่ดินเชิงเขาโหย่ผมจัดการให้แล้วเซี่ยจือหางเปลี่ยนเรื่องพลางยื่นซองเอกสารสีน้ำตาลที่มีตราประทับทางการส่งให้เธอหัวหน้าหมู่บ้านหวังเซ็นรับรองให้พ่อของคุณเป็นเจ้าของสิทธิถาวรในฐานะที่ดินทดลองบุกเบิกย่าของคุณจะไม่มีสิทธิ์คัดค้านเพราะมันถูกขึ้นทะเบียนในฐานะโครงการพิเศษของหน่วยทหารเฉินซีรับเอกสารมาถือไว้มือของเธอสั่นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะความตื่นเต้นแต่เพราะความโล่งใจที่หาได้ยากยิ่งขอบคุณค่ะคุณชายเซี่ยไม่ต้องขอบคุณผมหรอกนี่คือสิ่งที่คุณควรได้รับเขาโน้มตัวลงมาเล็กน้อยจนระยะห่างระหว่างทั้งสองลดลงจนสัมผัสได้ถึงลมหายใจแต่จำไว้นะต่อจากนี้ไปคุณไม่ใช่คนตัวคนเดียวที่ต้องแบกทุกอย่างไว้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นคุณมีผมปมในใจเรื่องการถูกละเลยจากครอบครัวในอนาคตทำให้เธอรีบหลบสายตาคำพูดของเขานั้นช่างแสนหวานแต่มันกลับทำให้เธอหวาดระแวงเขารักฉันหรือรักในสิ่งที่ฉันหามาให้เขาได้กันแน่ฉันจะจำไว้ค่ะเธอตอบสั้นๆตัดบทความรู้สึกที่เริ่มก่อตัวเซียจือหางรู้ดีว่าผู้หญิงคนนี้มีกำแพงที่หนาแน่นเกินกว่าจะพังทลายในวันเดียวเขาจึงลุกขึ้นยืนพักผ่อนเถอะพรุ่งนี้ผมจะส่งคนไปส่งคุณที่หมู่บ้านพร้อมกับของกำนันจากกองทัพเพื่อให้การแยกบ้านของคุณง่ายขึ้นเมื่อเขาเดินออกจากห้องไปเฉินซีซุกใบหน้ากับหมอนกอดเอกสารที่ดินไว้แน่นนี่คือหมากตัวสำคัญที่จะเปลี่ยนกระดานชีวิตและครอบครัวตระกูลเฉินบ้านรองไปตลอดกาลเธอกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ในพื้นที่ของเธอเองพื้นที่ที่ไม่มีใครสามารถหักหลังหรือแย่งชิงไปจากเธอได้อีกบทที่13
ประกาศสิทธิ์แห่งการแยกบ้านเสียงรถบรรทุกทหารที่แล่นเข้ามาหยุดหญ้าลานกลางหมู่บ้านสร้างความแตกตื่นให้แก่ชาวบ้านที่กำลังทำงานอยู่เป็นอย่างมากย่าเฉินที่กำลังนั่งด่าทอสะใภ้รองอยู่ที่หน้าบ้านถึงกับรีบวางไม้เท้าแล้วลุกขึ้นยืนตัวสั่นด้วยความกลัวว่าคนในบ้านจะไปทำผิดกฎหมายข้อใดเข้าทว่าคนที่ก้าวลงมาจากรถกลับเป็นเฉินซีในชุดที่ดูสะอาดสะอ้านขึ้นเล็กน้อยพร้อมกับเสี่ยวหลี่และทหารอีก2 นายที่แบกกระสอบธัญพืชและลังไม้ที่มีตราประทับทางราชการตามลงมาหนังเฉินซีนี่เจ้าไปก่อเรื่องอะไรมาถึงได้มีทหารคุมตัวมาแบบนี้ย่าเฉินแผดเสียงถามแต่แฝงไปด้วยความหวาดหวั่นเสี่ยวหลี่ก้าวออกมาข้างหน้าพลางทำความเคารพอย่างเป็นทางการท่านผู้เฒ่าเฉินเข้าใจผิดแล้วครับแม่นางเฉินซีคนนี้คือผู้ช่วยชีวิตทหารหน่วยชายแดนของเราคุณชายเซี่ยจึงสั่งให้พวกเรานำเสบียงและหนังสือยกย่องเกียรติคุณมามอบให้แก่ครอบครัวผู้มีพระคุณครับชาวบ้านที่มุงดูอยู่รอบๆถึงกับส่งเสียงฮือฮายาเฉินที่พอได้ยินคำว่าเสบียงและของกำนันดวงตาที่ฝ้าฟางก็ลุกวาวด้วยความโลภทันทีโอ้อย่างนั้นหรือทหารทุกท่านเชิญด้านในเถอะในเมื่อเป็นของให้ตระกูลเฉินข้าในฐานะประมุขของบ้านจะจัดการเองยาเฉินรีบยื่นมือจะไปรับกระสอบข้าวช้าก่อนค่ะท่านย่าเฉินซีก้าวมาขวางไว้แววตาของเธอสงบนิ่งแต่เปี่ยมด้วยแรงกดดันคุณชายเซี่ยระบุชัดเจนว่าของเหล่านี้มอบให้แก่บ้านรองของท่านพ่อเฉินเพิ่งเท่านั้นเพราะฉันเป็นคนลงแรงเข้าไปหาของในป่าลึกมามอบให้ทหารทัญญาไม่ได้เกี่ยวด้วยนี่ชะนั่งเฉินซีนี่เจ้ากล้าใช้ทหารมาข่มขู่ข้าหรือย่าเฉินสั่นไปทั้งตัวด้วยความโกรธแค้นและเสียหน้าฉันไม่ได้ข่มขู่ค่ะฉันแค่เสนอทางเลือกเฉินซีลดเสียงลงพลางเดินเข้าไปใกล้หญิงชราธัญญาจะเซ็นชื่อในใบแยกบ้านให้พวกเราตอนนี้แล้วรับเสบียงส่วนหนึ่งที่ฉันเจียดให้เป็นการกตัญญูครั้งสุดท้ายหรือจะรอให้ทหารเข้าไปค้นบัญชีเสบียงบ้านใหญ่ว่าทำไมป้าสะใภ้ถึงมีแป้นขาวซ่อนไว้กินเองถ้าเรื่องนี้ถึงหูหัวหน้าหมู่บ้านธัญญาคิดว่าชื่อเสียงของท่านจะเหลืออะไรคะยาเฉินมองดูเอกสารแยกบ้านที่เฉินซีเตรียมมาไว้พร้อมหมึกแดงสำหรับประทับตรานิ้วมือนางมองดูทหารที่ยืนหน้านิ่งมองดูคนปึกใหญ่และมองดูสายตาคมกริบของหลานสาวที่นางคิดว่าข่มเหงได้ง่ายๆสุดท้ายด้วยความกลัวคุกตารางและความต้องการเอาตัวรอดย่าเฉินจึงกระแทกตราประทับลงในเอกสารด้วยมือที่สั่นเทาเอาไปพวกเจ้าบ้านร้องใส่หัวออกไปให้พ้นหน้าข้าตั้งแต่วันนี้อย่าได้หวังจะกลับมาขอข้าวข้ากินอีกด้วยความยินดีอย่างยิ่งค่ะท่านย่าเฉินซีรับเอกสารมาไว้ในมือพลางหันไปหาพ่อแม่และน้องๆของเธอท่านพ่อขนของเธอค่ะเราไปสร้างบ้านใหม่ของเรากันเฉินเพิ่งมองดูลูกสาวด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจบรรยายได้เขาเห็นความเด็ดเดี่ยวในตัวเธอที่เขาไม่มีมาตลอดชีวิตบ้านรองตระกูลเฉินเริ่มขนย้ายข้าวของที่เหลือเพียงน้อยนิดออกจากกระท่อมผุมุ่งหน้าสู่เชิงเขาโยที่ดินที่ใครๆบอกว่าเป็นที่ต้องสาปแต่สำหรับเฉินซีมันคือจุดเริ่มต้นของอาณาจักรที่เธอจะเป็นผู้ลิขิตเองบทที่ 14 ปักฐานบนแผ่นดินใหม่ท่ามกลางความเงียบสงัดของเชิงเขาโยลมหนาวพัดเอาฝุ่นดินและเศษใบไม้แห้งปลิวว่อนพอเฉินเพิ่งมองดูที่ดินรกร้างที่เต็มไปด้วยโขดหินและพงหนามตรงหน้าด้วยความหนักใจเอกสารสิทธิ์ในมือกำแน่นจนยับยนเฉินซีที่นี่มันจะไหวจริงหรือลูกดินแห้งกรังขนาดนี้แถมยังห่างไกลหมู่บ้านพ่อเกรงว่าเราจะผ่านฤดูหนาวที่กำลังจะถึงนี้ไปไม่ได้พ่อเอ่ยด้วยเสียงที่สั่นเครือเหนียงฟางกอดอาลู่และอาตงไว้แน่นทั้ง3 คนดูหวาดหวั่นต่ออนาคตที่ดูมืดมนไม่ต่างจากป่าทึบเบื้องหน้าที่นี่แหละค่ะคือโอกาสเฉินซีกล่าวเสียงเรียบพลางวางสัมภาระลงในสายตาคนอื่นมันคือที่ต้องสาปแต่ในสายตาของนักบริหารมันคือกระดาษขาวที่ยังไม่มีใครเขียนอะไรลงไปเราจะสร้างอาณาจักรของเราที่นี่
เฉินซีไม่รอให้ใครท้อถอยเธอเริ่มกางแผนผังที่วาดไว้ในใจเธอเข้าไปที่เกวียนที่ทหารจัดหาให้แล้วแอบดึงอุปกรณ์จากมิติลับออกมาอย่างระมัดระวังมีทั้งจอบเหล็กกล้าชั้นดีเลื่อยตัดไม้ที่คมกริบและถุงบรรจุปุ๋ยหมักเข้มข้นที่เธอแกะฉลากออกจนหมดท่านพ่อคะนี่คืออุปกรณ์ที่ทางกองทัพฝากมาให้ใช้ในโครงการวิจัยดินท่านพ่อใช้จอบพวกนี้ขุดรากหนามออกส่วนแม่เอาเมล็ดพันธุ์พวกนี้ไปเพาะในร่องดินที่ฉันเตรียมไว้ของพวกนี้ดูดีกว่าของในหมู่บ้านเสียอีกนะพ่อเฉินเพิ่งลูบคมจอบด้วยความทึ่งเพราะมันคือเทคโนโลยีที่กองทัพเชื่อมั่นไงคะเฉินซีโกหกอย่างหน้าตายและจำไว้นะคะต่อไปนี้ในบ้านของเราจะไม่มีคำว่าทำเพื่อกตัญญูหรือทำเพราะเป็นครอบครัวแต่ฉันจะจ่ายค่าตอบแทนให้ทุกคนตามปริมาณงานที่ทำได้ใครขยันมื้อเย็นจะมีเนื้อเพิ่มใครเกียจคร้านก็กินได้แค่โจ๊กใสๆคำประกาศของเฉินซีทำให้ทุกคนชะงักแม้จะดูเย็นชาและแปลกประหลาดสำหรับระบบครอบครัวยุค 70 แต่สำหรับเฉินซีนี่คือวิธีเดียวที่จะป้องกันไม่ให้ใครกลับไปเป็นกาฝากเหมือนอย่างบ้านใหญ่และเพื่อเยียวยาปมในใจของเธอที่เคยถูกคนในครอบครัวเกาะกินจนตายวันแรกผ่านไปอย่างเหน็ดเหนื่อยเฉินซีแอบใช้พละกำลังที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดนำสารปรับปรุงดินชนิดเข้มข้นออกมาฉีดพ่นในพื้นที่เพาะปลูกอย่างลับๆในตอนกลางคืนแรงกายที่เสียไปทำให้เธอต้องนั่งหอบหายใจอยู่ใต้แสงจันทร์เพียงลำพังเจ็บแค่นี้เทียบไม่ได้กับความเจ็บปวดที่ถูกหักหลังเธอกระซิบกับตัวเองพลางมองดูมือที่เริ่มมีแผลผุพองท่ามกลางความมืดมิดเธอไม่ได้สังเกตเลยว่าที่แนวป่าไม่ไกลนักมีสายตาคู่หนึ่งคอยจับจ้องเธออยู่ด้วยความรู้สึกหลากหลายเสียจือหางแอบตามมาดูความเรียบร้อยตามสัญชาตญาณทหารเขาเห็นเด็กสาวตัวเล็กๆที่กำลังดิ้นรนต่อสู้กับโชคชะตาอย่างโดดเดี่ยวเขาเห็นเธอหยิบจับสิ่งของที่ดูแปลกตาและทำบางสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นใครทำมาก่อนเสียจือความลับของคุณมันช่างลึกลับและสวยงามอย่างน่าประหลาดเขายังไม่ปรากฏตัวในตอนนี้เพราะเขารู้ดีว่าผู้หญิงอย่างเธอจะโกรธจัดหากพบว่ามีคนแอบมองในเวลาที่เธออ่อนแอที่สุดเขาเพียงแต่ทิ้งห่อยาสมานแผลและอาหารแห้งไว้ที่ตอไม้หน้าทางเข้าก่อนจะหายตัวไปในเงาป่าอย่างเงียบเชียบเสียจือเดินมาพบของสิ่งนั้นในเช้ามืดวันต่อมาเธอมองดูห่อยาด้วยแววตาที่สั่นไหวเล็กน้อยก่อนจะกระชับมันไว้ในมือในใจเริ่มมีรอยร้าวที่กำแพงนั้นแข็งเกิดขึ้นอีกครั้งแต่มันก็ยังไม่เพียงพอจะทำให้เธอละทิ้งความระแวงที่ฝังดิกได้บทที่ 15 ลมพัดหวนของพยาบาทยอดอ่อนของผักกาดที่เขียวชอุ่มชูช่อตัดกับพื้นดินสีน้ำตาลแดงของเชิงเขาโยเป็นภาพที่ดูขัดตาแต่ก็งดงามอย่างประหลาดเฉินซีมองดูผลผลิตด้วยความพึงพอใจแม้ร่างกายจะซูบลงไปบ้างจากการฝืนใช้พลังงานในมิติลับเพื่อบำรุงดินในยามค่ำคืนแต่แววตาของเธอกลับเป็นประกายด้วยชัยชนะพี่ใหญ่ดูสิครับผักกาดพวกนี้ใหญ่กว่าที่บ้านใหญ่เคยปลูกเสียอีกเฉินตงวิ่งมารายงานด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มวันนี้เขาดูอ้วนท้วนขึ้นและมีเรี่ยวแรงมากกว่าแต่ก่อนอย่าเพิ่งดีใจไปอาตงของดีมักดึงดูดแมลงวันเสมอเฉินซีเอ่ยเตือนเสียงเรียบพลางมองไปยังเส้นทางเดินเท้าที่ทอดมาจากหมู่บ้านไม่ทันขาดคำกลุ่มคนเกือบ10 คนก็นำโดยย่าเฉินที่ถือไม้เท้าเดินหลิวๆมาด้วยท่าทางกระฉับกระเฉงผิดปกติข้างกายคือนายทุนหวังหัวหน้าหมู่บ้านที่ถูกลากมาเป็นพยานและลุงใหญ่ที่เดินทำหน้าทะมึงทึงตามมานั่นไงข้าว่าแล้วว่าคนพวกนี้ต้องแอบมีของดีย่าเฉินตะโกนขึ้นทันทีที่เห็นแปลงผักนายท่านหวังดูสิที่ดินต้องสาบอะไรกันมันคือแหล่งขุมทรัพย์ชัดๆนางเด็กเฉินซีมันหลอกลวงพวกเรามันแอบเก็บที่ดินดีๆไว้คนเดียวเฉินเพิ่งและเหนียงฟางรีบวางมือจากงานวิ่งมาสมทบด้วยท่าทางสั่นเทาท่านแม่ท่านมาที่นี่ทำไมกันพวกเราแยกบ้านกันแล้วไม่ใช่หรือแยกบ้านแล้วก็ยังเป็นแม่โลกกันย่าเฉินแผดเสียงเจ้ามีของดีแต่มีกตัญญูต่อแม่แถมยังปล่อยให้แม่ต้องกินข้าวต้มใสๆขณะที่เจ้าปลูกผักงามขนาดนี้นี่มันผิดศีลธรรมนายท่านหวังท่านต้องยึดผลผลิตพวกนี้เข้าส่วนกลางของหมู่บ้านแล้วแบ่งให้บ้านใหญ่ในฐานะค่าเลี้ยงดูค่ะหัวหน้าหมู่บ้านหวังมองดูแปลงผักด้วยความทึ่งปนความโลภเล็กๆเขาขยับแว่นสายตา
เฉินเพิ่งเรื่องกตัญญูมันก็ส่วนหนึ่งแต่เรื่องที่ดินนี้มันออกผลผลิตดีเกินไปจริงๆชาวบ้านคนอื่นเขาจะคอมเมนต์เอาได้นะเฉินซีก้าวออกมาข้างหน้าช้าๆท่าทางของเธอนิ่งสงบราวกับผิวน้ำท่านย่าคะท่านลืมอ่านเอกสารที่เซ็นไปวันนั้นหรือเปล่าเธอดึงกระดาษที่มีตราประทับสีแดงออกมาจากอกเสื้อในนี้ระบุชัดเจนว่าที่ดินผืนนี้คือแปลงทดลองทางการทหารภายใต้การดูแลของกองทัพภาคที่ 4ผลผลิตทุกต้นคือทรัพย์สินของราชการที่ต้องส่งมอบให้หน่วยเสบียงตามโควต้าเฉินซีหันไปหาหัวหน้าหมู่บ้านท่านหัวหน้าหมู่บ้านคะการยึดของราชการไปเป็นของส่วนตัวหรือแบ่งให้คนในครอบครัวในกฎอัยการศึกยุคนี้มีโทษหนักแค่ไหนคะหัวหน้าหมู่บ้านหวังหน้าซีดทันทีเขาเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเรื่องนี้มีเซี่ยจือหางหนุนอยู่คือย่าเฉินข้าว่าเรื่องนี้เรายุ่งไม่ได้จริงๆนะมันเป็นเรื่องการทหารข้าไม่เชื่อมันแค่เอาชื่อทหารมาอ้างย่าเฉินไม่ยอมแพ้โผจะกระชากต้นหมากกาดข้าจะเอาไปใครจะทำข้าผมจะทำครับเสียงทุ้มและเย็นเยียบดังจากแนวป่าเสียจือหางเดินออกมาพร้อมกับทหารอีก2 นายในชุดเครื่องแบบเต็มยศแววตาของเขาคมกริบจนย่าเฉินถึงกับแข้งขาอ่อนสุดลงกับพื้นการทำลายผลผลิตทดลองถือเป็นการรบกวนภารกิจความมั่นคงเสียจือหางก้าวเข้าไปหยุดตรงหน้าย่าเฉินท่านผู้เฒ่าอยากให้ผมเขียนรายงานแจ้งไปยังมณฑลไหมว่ามีคนพยายามขัดขวางการจัดหาเสบียงให้รั้วของชาติลุงใหญ่ที่ยืนอยู่ข้างหลังรีบซุดตัวลงคุกเข่าไม่ครับคุณชายเซี่ยแม่ของผมแก่ชราจนหลงลืมไปบ้างครับพวกเราไม่กล้าจริงๆครับเฉินซีมองดูภาพตรงหน้าด้วยสายตาที่ว่างเปล่าเธอไม่ได้รู้สึกสะใจแต่เธอยิ่งย้ำเตือนตัวเองว่าในโลกนี้อำนาจคือสิ่งเดียวที่คุ้มครองเราได้และตอนนี้เธอกำลังยืมอำนาจของคนอื่นอยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่นักธุรกิจอย่างเธอรู้ดีว่ามีราคาที่ต้องจ่ายเชิญกลับไปเถอะค่ะท่านย่าเฉินซีเอ่ยเสียงเย็นต่อจากนี้ที่ดินผืนนี้จะมีการวางลวดหนามและเวรยามทหารใครที่เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตฉันคงช่วยอะไรไม่ได้จริงๆค่ะย่าเฉินถูกลุงใหญ่หิ้วปีกกลับไปในสภาพที่อับอายขายขี้หน้าท่ามกลางสายตาชาวบ้านที่เริ่มมองว่าบ้านใหญ่ตระกูลเฉินนั้นสิ้นคิดที่พยายามจะรังแกคนที่มีทหารคุ้มครองเมื่อคนอื่นไปหมดแล้วเหลือเพียงเซี่ยจือหางที่ยืนอยู่ท่ามกลางแปลงผักสีเขียวเขามองเฉินซีด้วยรอยยิ้มจางๆคุณใช้ชื่อผมเก่งขึ้นนะมันคือผลประโยชน์ร่วมกันค่ะเฉินซีตอบพลางหลบสายตาผักพวกนี้จะถูกส่งไปที่หน่วยของคุณภายในสัปดาห์หน้าถือเป็นค่าคุ้มครองผมไม่ต้องการค่าคุ้มครองเขาขยับเข้ามาใกล้ผมอยากให้คุณปลอดภัยจริงๆและอยากให้คุณเลิกมองทุกอย่างเป็นการค้าเสียทีเฉินซีไม่ได้ตอบเธอหันหลังเดินกลับเข้าบ้านปมในใจเรื่องความไม่ไว้ใจยังคงแข็งแกร่งอยู่แม้ในอกจะรู้สึกเต้นผิดจังหวะไปบ้างก็ตามบทที่ 16 สูตรลับและพันธมิตรใหม่กลิ่นหอมฉุนของพริกคั่วและน้ำมันหมูอบเอาไปทั่วบริเวณกระท่อมหลังใหม่ที่เชิงเขาโยเฉินซีกำลังง่วนอยู่หน้าเตาไฟเธอใช้ความรู้เรื่องสัดส่วนและรสชาติจากโลกอนาคตผสมผสานกับวัตถุดิบคุณภาพสูงที่แอบหยิบออกมาจากมิติลับทีละน้อยทั้งกระเทียมโทนและเครื่องเทศชั้นดีที่หาไม่ได้ในตลาดทั่วไปหอมเหลือเกินเฉินซีลูกทำอะไรน่ะเหนียงฟางเดินเข้ามาในครัวพลางปาดเหงื่อพริกเผาค่ะแม่เฉินซีตอบขณะที่มือยังคงคนเคี่ยวเครื่องปรุงในกระทะใบใหญ่ผักเรามีเยอะเกินไปถ้าขายสดอย่างเดียวราคาจะถูกกดแต่ถ้าเราทำพริกเผาปรุงรสที่เก็บได้นานและรสชาติดีเราจะคุมตลาดได้ทั้งหมดพอเฉินเพิ่งเดินเข้ามาสมทบเขาดูแข็งแรงขึ้นมากหลังจากได้กินอิ่มนอนหลับมาหลายวันพอเห็นด้วยนะแต่อำพังพวกเรา 4-5 คนจะทำทันหรือไหนจะงานในแปลงผักไหนจะงานแปรรูปเฉินซีวางตะหลิวลงแววตาของเธอฉายความมุ่งมั่นนั่นคือสิ่งที่ฉันจะบอกค่ะพ่อเราต้องการคนแต่ไม่ใช่ใครก็ได้ฉันต้องการคนที่มีบุญคุณต้องทดแทนและมีแค้นต้องชำระกับบ้านใหญ่ในหัวของฉันซีมีรายชื่อชาวบ้านไม่กี่คนที่เธอเล็งไว้หนึ่งในนั้นคือป้าสะใภ้หลิวหญิงไม้ที่ถูกบ้านใหญ่โกงที่ดินทำกินจนต้องกระเตงลูกกำพร้าทำงานรับจ้างไปวันๆ
คนเหล่านี้มีความซื่อสัตย์เป็นทุนเดิมและไม่มีวันหันไปเป็นพวกเดียวกับย่าเฉินเด็ดขาดบ่ายวันนั้นเฉินซีเรียกชาวบ้านที่คัดเลือกมา 3-4 คนมาที่เชิงเขาเธอไม่ได้ทักทายอย่างสนิทสนมแต่เธอนั่งอยู่บนแผ่นหินกว้างวางท่าทีเหมือนผู้บริหารที่กำลังสัมภาษณ์งานฉันจ้างพวกป้ามาทำงานไม่ได้จ้างมาเป็นญาติเฉินซีเอ่ยเสียงเรียบจนทุกคนชะงักค่าแรงคือข้าวสารวันละ1 ถังและเงินอีก50เหมาแต่มีเงื่อนไขเดียวใครคาบข่าวเรื่องในครัวนี้ไปบอกคนข้างนอกหรือแอบขโมยสูตรฉันจะไม่แค่ไล่ออกแต่จะใช้เส้นสายทหารที่มีจัดการขั้นเด็ดขาดป้าสะใภ้หลิวรีบคุกเข่าลงแม่นางเฉินซีแค่ข้าวสาร1 ถังก็ช่วยชีวิตลูกข้าได้แล้วข้าขอสาบานต่อฟ้าดินว่าจะจงรักภักดีต่อบ้านรองไปจนตายใครกล้าทรยศข้าจะจัดการเองเฉินซีมองดูภาพนั้นด้วยหัวใจที่ยังคงสวมเกราะจงรักภักดีเป็นคำที่เธอไม่เชื่อถือเท่ากับคำว่าผลประโยชน์ที่ลงตัวเธอจึงเริ่มแบ่งงานให้ทุกคนอย่างเป็นระบบใครล้างผักใครเคี่ยวพริกใครบรรจุโหลในขณะที่งานกำลังดำเนินไปเฉินซีแอบคอยสังเกตการอยู่ห่างๆความระแวงในใจของเธอทำให้เธอไม่อาจปล่อยวางได้เต็มที่ทุกครั้งที่มีคนขยับตัวผิดสังเกตเธอจะรู้สึกเคร่งขรึงจนมือสั่นอย่าหักหลังฉันอย่าให้ฉันต้องกลายเป็นคนใจร้ายไปมากกว่านี้เลยนะเธอคิดในใจเย็นวันนั้นเมื่อส่งคนงานกลับไปหมดแล้วเฉินซีนั่งมองโหลพริกเผาสีแดงฉานที่วางเรียงรายอยู่แสงอาทิตย์อัสดงตกกระทบทำให้มันดูเหมือนอัญมณีล้ำค่างานขั้นแรกสำเร็จแล้วเธอพึมพำแล้วขั้นต่อไปล่ะเสียงหนึ่งดังขึ้นจากทางด้านหลังเฉินซีหันไปพบเซี่ยจือหางที่มาที่นี่บ่อยขึ้นจนเธอเริ่มชินตาขั้นต่อไปคือการทำให้พริกเผาพวกนี้กลายเป็นเสบียงประจำกองทัพค่ะคุณชายเซี่ยสนใจจะลองชิมก่อนวางแผนจัดซื้อไหมคะเซี่ยจือหางหัวเราะเบาๆในลำคอคุณนี่มันเท่าแก่เนี้ยหน้าเงินจริงๆแต่เอาเถอะถ้ามันดีอย่างที่กลิ่นบอกผมจะช่วยเปิดทางให้คุณเองเฉินซียิ้มรับเป็นรอยยิ้มแรกที่ดูผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อยท่ามกลางกลิ่นหอมของพริกเผาและความหวังที่เริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างบนที่ดินเชิงเขาโหย่แห่งนี้บทที่ 17 เปลวไฟในราตรีและคมดาบที่ย้อนคืนความเงียบสงัดปกคลุมเชิงเขาโหย่มีเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไรที่ขับขานท่ามกลางความมืดมิดเฉินซีนอนอยู่บนเตียงไม้ที่เพิ่งต่อใหม่แววตาของเธอยังคงจ้องมองเพดานความเหนื่อยล้าทางกายไม่ได้ทำให้สมองที่เคยเป็นนักบริหารหยุดหมุนเธอยังคงทบทวนบัญชีและแผนการขยายโรงเคี่ยวพริกในหัวแกรกแกรกเสียงฝีเท้าเบาๆที่เหยียบลงบนใบไม้แห้งภายนอกหน้าต่างทำให้เฉินซีดีดตัวลุกขึ้นนั่งทันทีสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่สั่งสมมาทำให้เธอคว้ามีดสั้นที่แอบหยิบมาจากมิติลับไว้มั่นเธอย่องไปที่หน้าต่างเห็นเงาร่างตะคุ่ม2-3 คนกำลังราดน้ำมันก๊าซลงบนผนังโรงเรือนไม้ที่ใช้เคี่ยวพริกกลิ่นฉุนของน้ำมันลอยมาตามลมพร้อมกับเสียงกระซิบที่คุ้นหูเร็วเข้าเจ้าสามถ้านางเฉินซีมันตื่นขึ้นมาพวกเราจะซวยย่าแก่ตระกูลเฉินกำชับมาว่าต้องเผาให้วอดอย่าให้มันมีที่ทำกินแววตาของเฉินซีเย็นวับป่านน้ำแข็งย่าเฉินท่านยังไม่เลิกราสินะเธอไม่ได้ตะโกนเรียกให้พ่อกับแม่ตื่นเพราะรู้ดีว่าพวกเขาจะตื่นตระหนกจนทำเสียเรื่องเฉินซีลับตาลงเรียกใช้มิติลับเธอไม่ได้หยิบของชิ้นใหญ่แต่เธอหยิบระเบิดควันสีและเครื่องขยายเสียงขนาดจิ๋วออกมาขณะที่เจ้าสามกำลังจะจุดไม้ขีดไฟทันใดนั้นแสงไฟสีแดงวาบก็สว่างขึ้นรอบบริเวณพร้อมกับเสียงทุ้มต่ำที่ดังก้องกังวานมาจากทั่วสารทิศใครกล้าบุกรุกเขตยุทธศาสตร์ทหารมีโทษประหารชีวิตสถานเดียวเว้อเสียงใครวะเจ้าสามและพวกพ้องสะดุ้งสุดตัวทิ้งถังน้ำมันก๊าซกระเจิดกระเจิงเฉินซีโยนระเบิดควันสีแดงลงไปกลางวงควันหนาทึบพวยพุ่งออกมาจนพวกมันมองไม่เห็นทางพร้อมกับที่เธอเดินออกมาจากเงามืดในมือถือกระบอกฉีดน้ำแรงดันสูง
ที่อำพรางเป็นอุปกรณ์ดับไฟของทหาร ฉีดเข้าใส่พวกมันจนล้มลุกคลุกคลานตาค่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วย เงียบ เฉินซีตวาดเสียงเย็น พลางก้าวเข้าไปเหยียบหน้าอกของเจ้าสาม แกอยากเผาที่นี่นักใช่ไหม งั้นลองดูหน่อยไหม ว่าระหว่างไฟที่แกจุดกับปืนของทหารที่กำลังจะมาถึง อะไรมันจะเร็วกว่ากัน แม่นางเฉินซีข้าขอโทษ ย่าเฉินเป็นคนจ้างข้ามานางให้เงินข้า5 หยวน เจ้าสามสารภาพเสียงสั่นด้วยความกลัวตาย เฉินซีมองดูคนขี้ขลาดตรงหน้าด้วยสายตาดูแคลน ฉันจะไม่ส่งแกให้ทหารตอนนี้ แต่แกต้องไปทำอย่างหนึ่ง ถ้าแกทำสำเร็จ ฉันจะถือว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น เช้าวันต่อมาย่าเฉินที่กำลังนั่งกระหยิ่มใจรอฟังข่าวดีเรื่องเพลิงไหม้ที่บ้านใหญ่ กลับต้องสะดุ้งโหยโหยงเมื่อเห็นเจ้าสามและพวกพ้องเดินเข้ามาในสภาพสะบักสะบอม เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง และที่สำคัญ พวกมันแบกถังน้ำมันก๊าซที่เหลือกลับมาเทราดลงบนลานหน้าบ้านใหญ่ตระกูลเฉินเอง พวกแกทำอะไรน่ะข้าสั่งให้ไปเผาบ้านร้องหรือใช่หรือย่าเฉินกริ่งร้อง แม่นางเฉินซีฝากบอกมาว่าถ้าท่านย่าอยากเล่นกับไฟนางก็ยินดีจะส่งไฟคืนให้ถึงที่ เจ้าสามตะโกนบอกก่อนจะรีบวิ่งหนีไปเฉินซีเดินตามมาติดๆพร้อมกับเซี่ยจือหางที่เดินทำหน้าเคร่งขรึมอยู่ข้างกายพยายามวางเพลิงทรัพย์สินราชการโทษนี้รุนแรงมากนะครับท่านผู้เฒ่าเซี่ยจือหางเอ่ยเสียงเรียบพลางมองถังน้ำมันก๊าซผมควรจะจับกุมคนจ้างวานไปสอบสวนที่ค่ายดีไหมครับย่าเฉินหน้าซีดเผือดซุดหวบลงกับพื้นไม้ไม่นะคุณชายเซี่ยข้าแค่ล้อเล่นด้วยไฟหรือคะท่านย่าเฉินซีก้าวเข้าไปกระซิบข้างหูครั้งนี้ฉันแค่เตือนแต่ถ้าครั้งหน้าฉันจะให้ไฟกองนี้เผาทุกอย่างที่ท่านรักให้วอดวายไม่เชื่อก็ลองดูตั้งแต่วันนั้นมาย่าเฉินและคนบ้านใหญ่ก็ไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าเฉินซีอีกเลยความสงบสุขกลับคืนสู่เชิงเขาโยพร้อมกับบารมีของเฉินซีที่ยิ่งแผ่ขยายไปไกลกว่าเดิมบทที่ 18 พยัคฆ์สาวเหยียบถิ่นมณฑลถนนในตัวมณฑลปี 70 เต็มไปด้วยเสียงกระดิ่งจักรยานและฝุ่นควันจากรถบรรทุกหนักที่วิ่งผ่านไปมาท่ามกลางตึกรามบ้านช่องสีหม่นเฉินซีเดินทอดน่องด้วยจังหวะที่มั่นคงดวงตาคู่คมกวาดมองทำเลทองริมถนนสายหลักที่ใกล้กับสถานีรถไฟทำเลนี้แหละจุดยุทธศาสตร์ของระบบขนส่งเฉินซีพึมพำพลางจดบันทึกลืมในสมุดมองหาอะไรอยู่หรือแม่นางสนใจตึกแถวตรงนี้หรือชายร่างท้วมในชุดผ้าไหมดูมีฐานะก้าวออกมาจากร้านค้าขนาดใหญ่ข้างๆเขาคือเฒ่าแก่ซ่งผู้กุมบังเหียนการค้าของย่านนี้สายตาที่เขามองเฉินซีเต็มไปด้วยความหยั่งเชิงและดูหมิ่นอยู่ในทีฉันสนใจโกดังด้านหลังค่ะไม่ทราบว่าเฒ่าแก่พอจะแนะนำเจ้าของได้ไหมคะเฉินซีตอบเสียงเรียบไม่ได้สะทกสะท้านต่อสายตาที่มองมาเฒ่าแก่ซ่งหัวเราะร่าจนพุงพลุ้ยสั่นสะเทือนฮูฮ่าฮ่าฮ่าโกดังนั่นราคาไม่ใช่เล่นๆนะแม่นางลำพังแค่พริกเผาที่เขาเล่าลือกันว่ามาจากบ้านนอกนั่นจะทำกำไรได้สักกี่หยวนกันเชียวเอาอย่างนี้ไหมขายสูตรพริกเผานั่นให้ข้าแล้วข้าจะยกตึกแถวนี้ให้เจ้าฟรีๆ1 คูหาเฉินซีหยุดกึกเธอค่อยๆหันมาสบตาเฒ่าแก่ซ่งรอยยิ้มเย็นเยียบปรากฏที่มุมปากตึก1 คูหาแลกกับบ่อเงินบ่อทองตลอดชีพเฒ่าแก่ซ่งช่างกล้าคิดกำไรแบบเอาเปรียบเด็กสาวนะคะเจ้าเฒ่าแก่ซ่งหน้าเปลี่ยนสีอย่ายิงพยองไปหน่อยเลยในมณฑลนี้ถ้าข้าไม่พยักหน้าใครหน้าไหนก็อย่าหวังจะเปิดร้านค้าขายได้สงบสุขงั้นเหรอคะเฉินซีขยับเข้าไปใกล้กลิ่นอายความเยือกเย็นแผ่ออกมาจนเฒ่าแก่ซ่งเผลอถอยหลังในโลกธุรกิจคนที่ถือของดีกว่าคือคนคุมเกมและตอนนี้พริกเผาของฉันคือสิ่งที่กองทัพภาคที่ 4สั่งจองล่วงหน้าไปจนถึงปีหน้าถ้าเฒ่าแก่คิดจะขัดขวางทางเดินของฉันก็เท่ากับขัดขวางเสบียงทหารนะคะคำว่าทหารทำให้เฒ่าแก่ซ่งถึงกับอึกอัก
เขาพยายามรักษามาดกองทัพก็ส่วนกองทัพการค้าขายในท้องถิ่นก็ส่วนข้างั้นลองดูไหมคะว่าระหว่างอิทธิพลของเฒ่าแก่กับปืนของทหารที่กำลังจะมารับของที่ร้านใหม่ของฉันอะไรจะขลังกว่ากันเฉินซีตบท้ายด้วยน้ำเสียงที่นิ่งสนิทแต่ทรงพลังในจังหวะนั้นเองรถจี๊ปทหารสีเขียวมะกอกก็แล่นมาจอดเทียบข้างทางเสียจือหางก้าวลงมาจากรถในชุดเครื่องแบบที่เนียบกริบเขาเดินตรงมาที่เฉินซีพลางปลายตามองเฒ่าแก่ซ่งเพียงแวบเดียวหาทำเลได้หรือยังเฉินซีผมให้คนเตรียมเอกสารเช่าโกดังของรัฐไว้ให้คุณแล้วเขาเอ่ยเสียงเข้มพลางโอบไหล่เด็กสาวอย่างถือวิสาสะเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของและอำนาจคุ้มครองเฒ่าแก่ซ่งเห็นดังนั้นก็หน้าซีดเป็นไก่ต้มรีบประสานมือโค้งคำนับคุณชายเซี่ยครับไม่คิดว่าจะเจอท่านที่นี่ผมแค่กำลังแนะนำทำเลดีๆให้แม่นางฉันซีนะครับไม่ได้มีเจตนาอื่นจริงๆฉันซีลอบยิ้มในใจเธอแกะมือของเซี่ยจือหางออกอย่างแนบเนียนขอบคุณเฒ่าแก่ซ่งมากค่ะที่ช่วยชี้แนะหวังว่าในอนาคตเราจะได้เป็นคู่ค้าที่เท่าเทียมกันนะคะเมื่อเฒ่าแก่ซ่งรีบเดินหนีไปเฉินซีก็หันมาหาเซี่ยจือหางคุณมาจังหวะดีเกินไปนะคะเหมือนแอบตามฉันมาเลยผมแค่มาดูแลผลประโยชน์ของผมเซี่ยจือหางมองเธอด้วยสายตาที่อ่อนแสงลงเมืองนี้มันป่าคอนกรีตนะเฉินซีเล่ห์เหลี่ยมพวกพ่อค้ามันสกปรกกว่าที่คุณคิดขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะแต่คนอย่างเฉินซีเคยผ่านป่าที่รกชัดกว่านี้มาแล้วเธอเดินนำเขาเข้าไปดูโกดังใหม่ด้วยมาดของเฒ่าแก่เนี้ยที่ทรงอิทธิพลปมความไม่ไว้วางใจในใจเธอยังคงทำงานอยู่แต่วันนี้เธอเริ่มเรียนรู้แล้วว่าการมีโล่ที่แข็งแกร่งอย่างเซี่ยจือหางไว้ใช้งานก็เป็นกำไรที่ไม่เลวเลยทีเดียวบทที่ 19 สงครามคุณหนูและกลยุทธ์ของหายากหน้าโกดังเก่าที่ถูกรีโนเวทเป็นร้านขายปลีกของกิจการพริกเผาเชิงเขาโยกลายเป็นจุดสนใจที่สุดของเมืองมณฑลในเช้าวันนี้เฉินซีไม่ได้วางสินค้าจนเต็มชั้นแต่เธอกลับวางเพียง50โหลต่อวันและติดป้ายตัวโตว่าจำกัดคนละ1โหลเท่านั้นทำไมถึงขายแค่นี้ล่ะลูกคนมายืนรอตั้งเยอะเหนียงฟางถามด้วยความเสียดายโอกาสของที่หาซื้อได้ง่ายราคาจะถูกลงทันทีค่ะแม่เฉินซีตอบพลางจัดปกเสื้อให้เรียบร้อยยิ่งพวกเขาหาซื้อยากเท่าไหร่พวกเขายิ่งจะแย่งชิงกันและนั่นคือการโฆษณาที่ทรงพลังที่สุดโดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินสักหยวนเดียวและมันก็ได้ผลเกินคาดแถวของชาวเมืองและข้าราชการที่อยากลองรสชาติพริกเผาประจำกองทัพยาวเหยียดไปตามท้องถนนทว่าความสงบก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงแตรของรถยนต์คันหรูที่บีบไล่คนในแถวอย่างไม่เกรงใจร่างในชุดกระโปรงผ้าไหมสมัยใหม่เดินลงมาจากรถพร้อมคนสนิทหลินซูเหยาลูกสาวคนเล็กของตระกูลหลินที่กว้างขวางในมณฑลมองดูร้านขนาดเล็กด้วยสายตาเหยียดหยามร้านกระจอกแบบนี้เนี่ยนะที่กล้าดีมาแย่งลูกค้าจากห้างของฉันหลินซูเหยาเดินแซงคิวเข้าไปในร้านทันทีเฮ้ ใครเป็นเจ้าของร้านนี้ออกมาพบฉันเดี๋ยวนี้เฉินซีก้าวออกมาจากหลังเคาน์เต้ด้วยท่าทางสงบนิ่งดวงตาของเธอเรียบเฉยจนหลินซูเหยารู้สึกหงุดหงิดฉันเป็นเจ้าของร้านค่ะไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงมีธุระอะไรฉันจะซื้อพริกเผาทั้งหมดในร้านนี้และต่อไปนี้ห้ามเธอมาเปิดร้านในย่านนี้อีกหลินซูเหยาสะบัดธนบัตรปุกใหญ่ลงบนโต๊ะเงินนี่มากพอที่จะให้คนอย่างเธอไปเปิดร้านขายน้ำแกงที่บ้านนอกได้ทั้งชาติชาวบ้านในแถวเริ่มซุบซิบด้วยความหวาดกลัวอิทธิพลตระกูลหลินแต่เฉินซีกลับไม่แม้แต่จะมองปึกเงินนั้นขอโทษด้วยนะคะสินค้าที่นี่ขายตามคิวและจำกัดแค่คนละ1โหลแม้แต่คุณก็ไม่มีข้อยกเว้นค่ะเฉินซีเอ่ยเสียงเย็นส่วนเรื่องจะให้ฉันปิดร้านฉันเกรงว่าคุณต้องไปคุยกับหน่วยอนุมัติที่ดินของกองทัพเองนะคะเพราะที่นี่เป็นเขตส่งเสริมเสบียงพิเศษนี่เธอกล้าดีกลางใส่ฉันหรือรู้ไหมว่าพ่อฉันเป็นใครหลินซูเหยาเงื้อมมือขึ้นหมายจะสั่งสอนเด็กสาวที่ดูไม่มีหัวนอนปลายเท้าตรงหน้ารู้ค่ะคุณคือลูกสาวของท่านประธานหลินที่เพิ่งโดนตรวจสอบเรื่องการกักตุนสินค้าเมื่อเดือนก่อนใช่ไหมคะเฉินซีขยับเข้าไปใกล้ขึ้นกลิ่นอายความกดดันที่เธอเคยใช้คุมลูกน้องในโลกอนาคตแผ่ออกมาจนหลินซูเหยาชะงัก
ถ้าฉันเป็นคุณ ฉันจะรีบกลับขึ้นรถแล้วทำตัวให้เงียบที่สุด แทนที่จะมาหาเรื่องร้านที่เป็นคู่สัญญาของทหาร เพราะถ้าเรื่องนี้ถึงหูสารวัตรทหาร พ่อของคุณอาจจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นนะคะ หลินซูเหยาหน้าซีดสลับแดงด้วยความอับอายและโกรธจัด เธอฝากไว้ก่อนเถอะ ตระกูลหลินไม่ปล่อยเธอไว้แน่ ไม่ต้องฝากค่ะ ฉันไม่รับฝากอะไรจากคนที่ทำตัวไม่มีมารยาท ฉันซีกล่าวตัดบทพลางหันไปหาลูกค้าในคิวถัดไป เชิญท่านต่อไปค่ะ ต้องขออภัยที่ทำให้เสียเวลานะคะ หลินซูเหยาเดินกระทืบเท้ากลับขึ้นรถไป ท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะเบาๆของชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ เมื่อเหตุการณ์สงบลง เซี่ยจือหางที่ยืนดูอยู่นานจากมุมมืดหลังร้านก็ก้าวออกมา คุณนี่มันร้ายกาจกว่าที่ผมคิดนะเฉินซี กล้าเปิดศึกกับตระกูลหลินตรงๆแบบนี้ ไม่กลัวเขาขัดขวางการขนส่งของคุณหรือ เฉินซีมองแผ่นหลังของเขาที่เดินออกไปจัดการธุระให้เธอ ใจที่เคยแข็งกระด้างเริ่มสั่นคลอนเล็กน้อย ความจริงใจที่เขาหยิบยื่นให้โดยไม่หวังผลตอบแทน เริ่มทำให้เธอสงสัยว่า ในโลกนี้อาจจะมีอย่างพันธมิตรที่ไม่ต้องแลกด้วยผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวจริงๆหรือ บทที่ 20 เดิมพันด้วยลมหายใจ ภายในห้องทำงานที่โกดังเมืองมณฑล เฉินซีกำลังจ้องมองสมุดบัญชีด้วยดวงตาที่เคร่งเครียด รายงานจากพนักงานบอกว่าพริกแห้งและเครื่องเทศที่สั่งไว้ถูกตีกลับทั้งหมด พ่อค้าทุกคนให้คำตอบเดียวกันว่าของหมดสต็อก แต่สายข่าวของเธอยืนยันว่าตระกูลหลินคือผู้อยู่เบื้องหลังการกักตุนสินค้า เพื่อบีบให้เธอคลานไปขอสมา พวกเขาคิดว่าจะตัดน้ำตัดไฟฉันได้ง่ายๆอย่างนั้นหรือเฉินซีพึมพำน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงด้วยโทสะเธอกลับไปที่ห้องพักส่วนตัวล็อกกลอนอย่างหนาแน่นและนั่งลงกลางห้องเพื่อทำสมาธิครั้งนี้เธอต้องการพริกแห้งคุณภาพสูงหลายกระสอบและเครื่องเทศหนักนับ100 กิโลกรัมซึ่งเกินขีดจำกัดที่ร่างกายนี้จะรับไหวในการนำออกมาเพียงครั้งเดียวต้องลองดูถ้าไม่มีวัตถุดิบสัญญาของกองทัพจะพังทลายและฉันจะเสียความเชื่อมั่นทั้งหมดที่สร้างมาเฉินซีรวบรวมจิตจดจ่อเข้าสู่คลังสินค้าอัจฉริยะเธอเห็นกระสอบเครื่องเทศวางเรียงรายเธอเริ่มออกแรงดึงสิ่งของเหล่านั้นออกมาสู่โลกความจริงความเจ็บปวดที่เหมือนมีเข็มล้านเล่มแทงทะลุเส้นประสาทเริ่มโจมตีสมองของเธอเลือดกำเดาไหลซึมออกมาจากจมูกร่างกายสั่นเทาจนแทบจะคงสติไว้ไม่ได้เธอกัดริมฝีปากจนห่อเลือดกระสอบพลิกเริ่มปรากฏขึ้นทีละใบพร้อมกับพละกำลังของเธอที่เหือดหายไปราวกับน้ำที่รั่วออกจากถังในจังหวะที่สติกำลังจะหลุดลอยเสียงทุบประตูห้องของเธอก็ดังขึ้นอย่างแรงฉันสิเปิดประตูผมรู้ว่าคุณอยู่ในนั้นเสียงของเซี่ยจือหางดังลั่นด้วยความร้อนรนฉันซีไม่มีแรงแม้แต่จะขานรับเธอซุดหวบลงท่ามกลางกระสอบพริกที่เพิ่งนำออกมาได้เพียงครึ่งเดียวเซี่ยจือหางไม่รอช้าเขาใช้ไหล่กระแทกประตูจนพังพินาศเข้ามาภาพที่เขาเห็นคือเด็กสาวที่เขารักนอนจมกองเลือดกำเดาท่ามกลางข้าวของที่โผล่มาอย่างไม่มีที่มาที่ไปฉันสิเขาถลาเข้าไปช้อนร่างเธอขึ้นแววตาของทหารผู้กล้าสั่นระริกด้วยความกลัวคุณทำอะไรลงไปของพวกนี้มันมาจากไหนฉันซีปรือตามองเขาลมหายใจแผ่วเบาคุณชายเซี่ยอย่าถามแค่ช่วยขนของพวกนี้ไปที่ชังเขาเซี่ยจือหางมองดูของที่วางกองอยู่อย่างไม่อยากเชื่อสายตาแต่ในวินาทีที่ความเป็นตายของคนตรงหน้าสำคัญกว่าสิ่งใดเขาจึงไม่ซักไซผมจะจัดการให้ทุกอย่างแต่คุณต้องสัญญากับผมห้ามทำแบบนี้อีกเด็ดขาดเขาอุ้มเธอไปวางบนเตียงและคอยดูแลเช็ดตัวให้เธอทั้งคืนพร้อมกับสั่งให้คนสนิทลำเลียงของเหล่านั้นขึ้นรถทหารอย่างลับๆโดยอ้างว่าเป็นเสบียงเคลื่อนย้ายด่วนเช้าวันต่อมาเมื่อเฉินซีลืมตาขึ้นมาพบเซี่ยจือหางที่นั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงด้วยดวงตาแดงก่ำเธอจึงตัดสินใจเอ่ยขึ้นว่าคุณคงเห็นแล้วว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาถ้าคุณคิดว่าฉันเป็นตัวอันตรายคุณจะส่งฉันให้รัฐดาลตอนนี้ก็ได้นะคะเซี่ยจือหางนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเอื้อมมือมาลูบหัวเธอเบาๆสำหรับโลกนี้คุณอาจจะเป็นความลึกลับที่น่ากลัวแต่สำหรับผมคุณคือผู้หญิงที่แบกโลกไว้บนบ่าคนเดียวจนเกินไปผมไม่สนว่าของพวกนี้มาจากไหนผมสนแค่คุณจะให้ผมเป็นคนช่วยแบกมันไปพร้อมกับคุณไหมปมความไม่ไว้วางใจที่ฝังรากลึกในใจเฉินซีเริ่มสั่นคลานอย่างรุนแรงนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนเห็นความลับที่ดำมืดที่สุดของเธอแล้วยังเลือกที่จะอยู่ข้างๆแทนที่จะแสวงหาผลประโยชน์
ตระกูลหลินจะแปลกใจที่จู่ๆฉันก็มีของผลิตต่อได้เฉินซีหลบสายตาคุณช่วยเป็นทางผ่านในการฟอกที่มาของพวกนี้ให้ฉันได้ไหมคะในนามของเสบียงกองทัพด้วยความเต็มใจครับเท่าแก่เนี้ยงของผมเซี่ยจือหางยิ้มรับศึกครั้งนี้เฉินซีไม่ได้ชนะด้วยกำลังแต่ชนะด้วยการเดิมพันด้วยชีวิตและการได้มาของพันธมิตรที่เธอสามารถฝากลมหายใจไว้ได้จริงๆ